สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิสซีพีนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมโตเกียวกูนอเวคเคนนิ่งกันอีกแล้วโดยวันนี้จะเป็น EP 3นะครับของ Hide the Series นะครับEP 1กับ EP 2เนี่ยสามารถตามดูได้ในช่องเราเนาะแต่เดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของ EP 1ไว้แล้วกันเนาะเพราะว่า EP 1เนี่ยมันมีในเรื่องของข้อมูลของตัว Hide นะครับก็เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ โดยวันนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นทีมไม่มีองค์กรนะครับแต่ว่าจะเป็นไม่มีองค์กรโดยเราจะขออนุญาตใช้ตัวชูแสงเนาะเพื่อมาเล่นกับไม่มีองค์กรนะครับจริงๆชูแสงเนี่ยมันเป็นแท็กอันเทฟูเนาะตำแหน่งของชูแสงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาลิเซมาแทนนะครับในคลิปต่อไปนะว่าจะดูว่าทีมไม่มีองค์กรเนี่ยที่มันไม่มีลิเซกับมีลิเซเนี่ยมันจะต่างกันแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าเราใช้เป็นชูเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่าเนาะมันบัฟเพื่อนค่อนข้างที่จะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีลิเซเนี่ยแล้วถ้าอยากเล่นไม่มีองค์กรเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไปเล่นโหมดที่บังคับตัวอย่างท้าทายองค์กรเนาะก็จะสามารถใช้ชูเล่นใน RTA หรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็บัฟให้ไม่มีองค์กรนะครับแต่ว่าตัวมันเป็นอันเทคุเนาะแต่ว่าถ้าเป็นด่านที่บังคับตัวละครไม่มีองค์กรล้วนเนี่ยก็ต้องใช้เป็นเซนนะครับผมใช้เป็นเซนเนาะแต่ว่า2ตัวนี้เนี่ยเป็นดาเมจหลักที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับถ้าใครไม่มีก็น่าจะต้องใช้พวกตัวที่หาได้เนาะก็อย่างเช่นจะเป็นอูตาเขียวนะครับไม่ก็ในส่วนของจูโซแดงนะครับหรือMM นะครับหรือว่าถ้ามีเขาเรียกนะซาจิก็สามารถใช้ซาจิได้นะแต่ว่ามันก็เก่าไปแล้วนะครับเราจะใช้เป็นอุตาแสงเนาะแล้วก็โนคุกแสงนะครับส่วนอุตาแสงเนี่ยเดี๋ยวรอรีวิวตัวละครของมันเองนะเพราะตอนนี้3เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครมันเนาะเพราะว่าตอนนี้ตี้เป็นประมาณนี้นะเรามารีวิวฮิเดะก่อนดีกว่าว่าในฮิเดะเนี่ยเล่นไม่มีองค์กรเนี่ยเล่นในแท็กของมันเองเนี่ยจะเล่นได้ไหมนะครับผมไปกันเลยเราจะเล่นเหมือนเดิมแล้วเราจะเน้นไปที่อูตะสแปมต่อยนะเพราะว่าอูตะเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะรีดดาเมจได้เยอะมากนะครับในทีมไม่มีองค์กรเนาะ匂い変わってるねเนี่ยฮะจะสังเกตว่า手応えないอูなตาต่อย1ครั้งแพสซีฟ1ครั้งแล้วก็ฮิเดะจะทำให้อูตาต่อยอีก1ครั้งนะครับแล้วก็แพสซีฟซ้ำอีก1ครั้งเนาะคือตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะทำดาเมจได้บ่อยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าได้เปิดกล่องเนี่ยมันแทบจะสั่งตายได้1ตัวเลยละครนะครับสำหรับอูตาเนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับในทีมไม่มีองค์กรจะสังเกตว่าทีมเราค่อนข้างบางนะครับเพราะว่าตัวชูเนี่ยมันถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะบัฟในเรื่องของดาเมจเนาะจะทำให้ทีมเนี่ยค่อนข้างบางนะครับต่อให้ผู้แสงเราเนี่ยมีพวกการลดมีเป็นบัฟยุคใหม่ใช้คำนี้แล้วกันมันก็ยังคงบางอยู่นะครับถ้าเจอทีมที่เขาแน่นๆเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เห็นไหม手応えないなเนี่ยเรามีฮิเดะนะครับเมื่อกี้ฮิเดะใช้ความสามารถฟื้นชีวิตนะครับทำให้เนี่ยเห็นไหมฮุกแสงไม่ตายพอได้เล่นทีมนี้ฮิเดะเราได้เห็นประสิทธิภาพเนาะเพราะว่าเป้าเดี่ยวหมดเลยนะครับ3ตัวเนี่ยเป้าเดี่ยวหมดเลยนะไม่มีตัวไหนที่เป็นเป้าหมู่เลยจะมีแค่นกฮูกแสงนะครับที่ตีหมู่เป็นแพสซีฟนะครับผมเขาออกไปเร็วจังเห็นแล้วเนาะเมื่อกี้ฮิเดะคือมันเสียเลือดครึ่งหนึ่งเลยนะครับครึ่งหลอดเลยคือครึ่งหลอดมีไม่ใช่ครึ่งหลอดที่เหลือนะครับครึ่งหลอดของเลือดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสาหัสอยู่โอเคเราลองใช้นกฮูกดูเนาะตอนนี้เดี๋ยวเรารีจูโซก่อนอ๋อตอนนี้ฮิเดะเราโดนอูตาเราโดนใบเนาะใช้นกฮูกแล้วกันมาดูว่าถ้านกฮูกตีเนี่ยจะแรงไหมนะครับก็ยังแรงนะครับสำหรับในโหมดนี้เนาะแต่ว่ามันควรแรงกว่านี้เนาะอาจจะเป็นเพราะว่ามันแค่แรงดีด้วยแหละครับแต่ว่าอุตตะเราเนี่ยมัน3 เอสแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ตัวคู่แสง3 เมตรแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้เอาฮิเดะ
The Series EP 3ไปก่อนนะครับส่วน EP 4เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเล่นลิเซเนาะแล้วก็เอามาแทนตัวชูนะครับแล้วดูว่าไม่มีองค์กรเนี่ยมันเก่ง 手応 ไหม え นะครับ ない ผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ な手応え ผม ないな คาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยทีมไม่มีองค์กรเก่งแน่ครับ เพราะว่าตัวมันจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครของแต่ละตัวพลังของมันเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ทั้งที่เป็นตัวใหม่เนาะทั้งอูตะทั้งตัวฮูกแสงทั้งฮิเดะทั้งลิเซนะครับผมบอกเลยว่ามันเก่งแต่ว่าไม่แนะนำให้คนทรัพยากรน้อยปั้นนะครับ เพราะว่ามันเล่นค่อนข้างที่จะมีขีดจำกัดในการเล่นใช้คำนี้แล้วกันหนึ่งเลยคือตัวแสงเนี่ยเราโดนข้ามมา2ตัวติดนะครับก็คือในส่วนของ 匂い変わってるね ฮูกแสงแล้วก็อุตะแสงครับมันโดนข้าม 匂 มาย เลยนะครับ 変わってるね แล้วก็ส่วนในเรื่องของมูนฟิล์มหรืออัพพรสวรรค์องค์กรเนี่ยพรสวรรค์และอำนาจเนี่ยคือเราเนี่ยเดิมทีเราลงทุนกับสายที่ตัวเองเล่นมาตั้งแต่แรกนึกออกไหมครับมีอาโอกิริอันเทซีทีเราลงทุนไปแล้วแล้วการที่เราจะมาลื้อเล่นไม่มีองค์กรใหม่เนี่ยแล้วถ้าไม่ใช่คนที่เติมหนักเนี่ยมันเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราต้องอัพใหม่เนาะนั่นแหละครับมันจะเป็นประเด็นแต่ถ้าสมมติคุณทำตัวมาเล่นแล้วแบบอยากจะเล่นจริงๆก็เล่นสามารถเล่นได้นะครับไม่ใช่เล่นไม่ได้เนาะมันสามารถเล่นได้อยู่ แต่ว่าแค่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่เฉยๆนะครับไม่แนะนำสำหรับคนที่งบน้อยมือใหม่ประมาณนี้นะครับ 手応えないな匂い変わってるね手応え เนี่ยครับคือ ない มัน な แรงมากนะครับมันต่อยแล้วต่อยอีกนะครับถ้าเราใช้อูตา2ใบเนี่ยเท่ากับว่าอูตาสามารถตีได้8ครั้งใน1เทิร์นเลยนะครับมันเยอะมากนะครับแล้วมันตีเป็นเป้าเดี่ยวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกตัวที่จะล็อกเป้าฆ่าได้เลยนะครับ 手応えないな แล้วก็อุตะเนี่ยมีในเรื่องของการตีสวนเนาะถ้าตัวเพื่อนเราโดนตีเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอุตะละเอียดทีนึงเนาะแต่ผมบอกเลยว่าดาเมจที่จ่ายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับอุตะ 手応えないな เนี่ยเห็นไหมครับแรงมากนะครับขณะอีกฝ่ายมีโล่เนาะเนี่ยแพสซีฟของฮูกแสงนะครับจะเป็นทีมที่ค่อนข้างเก่งมากครับผมบอกเลยว่าไม่มีองค์กรนี่อนาคตถ้านะครับถ้าตัวปีใหม่ที่จะมาเนาะเป็นไม่มีองค์กรเนี่ยผมบอกเลยว่าเก่งแน่นอน ตอนนี้สิ่งที่ไม่มีองค์กรขาดสิ่งที่ไม่มีองค์กรขาดนะครับก็คือ 匂い変 ตัว わって ยืน る หลังนึกออกไหมครับเพราะตอนนี้เราใช้เป็นอาริมาฟ้าเนาะแต่ว่าเราต้องการตัวยืนหลังที่สเปซิฟิกแบบนากินะครับก็คือถ้าเป็นแท็กนั้นเลยแล้วจะอวยเก่งเวอร์อะไรประมาณนั้นนะครับเราสามารถใช้อาริมาแทนได้ไหมแทนได้ครับแต่ตอนนี้อาริมา CP มันก็เริ่มตกแล้วในระดับหนึ่งเนาะเป็นตอนนี้อยู่อันดับ8แล้วนะครับแต่ถ้าตัวใหม่มาเนี่ยมันมาหลังอาริมาเนาะแน่นอนว่า CP มันเยอะกว่าอาริมาแน่นอนแล้วถ้ามันบัฟแบบเฉพาะแท็กเนี่ยมันจะเก่งกว่าการบัฟแบบโอเวอร์ออลนะครับเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมไม่มีองค์กรเนี่ยเก่งแน่นอนครับแล้วทีมแต่ละตัวนี่ CP ค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้คือฮิเดะคือ CP ที่1เนาะที่2ก็คือฮูกแสงนะครับที่4คืออุตะแล้วก็ที่7ก็คือลิเซใหม่นะครับ CP มันเป็นทีมที่ CP สูงมากโอเคเรามาเจออีดอก5นะครับเราเจอโนโรเนาะเราจะมาตีโนโรให้ดูว่าถ้าเราเล่นอุตะเนี่ยมันสามารถจัดการโนโรได้ง่ายๆมากนะครับทั้งในเรื่องของการวีคทั้งในเรื่องของการรีดาเมจเป้าเดียวนะครับคือแบบโนโรมีแคปเลือดก็จริงนะครับแต่อุตะต่อยแต่ละทีนี่คือแทบจะเข้าแคปเลือดแล้วนะครับ 変わってるね แล้วก็ถ้าโนโรโบโยเนี่ยการ์ดใบที่3เนี่ยเพื่อนเราก็จะสามารถตีได้โดยไม่โดนบาร์เชอร์ของโนโรสะท้อนกลับมาด้วย 手 นะครับ 応え เพราะ な มั い น な ทันครับ 匂い変わってるね手応えないな มันก็จะต่อยจนกว่าจะล่วงเนี่ยแหละครับนี่ขนาดว่าเป็นขั้น1เนาะแล้วคิดสภาพว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวชูแสงเนี่ยเป็นลิเซแสงนะครับลิเซแสงมีความสามารถในการอัพการ์ดเนาะสปอยนิดนึงมีความสามารถในการอัพการ์ดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดใบถัดๆไปเนี่ยมันจะอัพเลเวลนะครับแล้วมันจะต่อยแรงโอเคเจอ B by S นะฮะทักทายเขานิดนึงนะครับผมแล้วก็ไปสู้กันประมาณนี้เราเล็งฮิเดะก่อนนะครับถ้าพยายามวิธีการเล่นเป้าเดี่ยวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตีพยายามเล็งฮิเดะก่อนนะครับเพราะฮิเดะนี่ตัวสำคัญเนาะทำให้ฝ่ายตีเบิ้ลได้มีบัฟที่ดีนะครับเล็งฮิเดะก่อนเลย
นะครับหลังจากนั้นค่อยว่ากันต่อเลือดเขาได้ในระดับหนึ่งนะครับผมข้อเสียของไม่มีองค์กรอย่างที่ผมบอกครับตอนนี้มันไม่มีตัวตีหมูดีๆนะครับแล้วจะสังเกตว่าส่วนใหญ่มันไม่มีการทำการ์ดด้วยซึ่งถ้าการเป็นการเลเวล 1จะสังเกตได้ว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับเพราะว่ามันเล็งได้แค่เป้าเดียวเห็นไหมนี่ขนาดเราบ้านโตเนาะแต่ว่าไปเจอคนที่เขาเป็นเมนจริงๆเนี่ยเราสู้เขายากมากนะครับผมบอกเลยว่ายากมากใช้คำว่ายากมาก手応えないなยิงได้ขาเราแข็งนี่ตีดูดเลือดมานะครับผมเราจะเล็งตัวของตัวนี้ก่อนเลยนะตัวอะไรนะอาริมะนะครับผมอาริมะน่าจะตายเนาะแล้วเราก็เล็งจุดสูงอีกใบหนึ่งนะครับ匂い変わってるね手応えないなประมาณนี้เนาะวิธีการเล่นนะครับเลือกเล็งเป้านะครับแต่ถ้าตัวต่อไปเนี่ยไม่ใช่ตัวยืนหลังเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสาหัสอยู่เนาะมันยังเล่นยากอยู่ถ้าใช้เป็นอาริมะนะครับก็เล่นได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้สุดเท่าการที่เป็นตัวยืนหลังจำแท็กนะครับประมาณนี้อันนี้เขาเป็น BYS เนาะเป็นหัวกิล TKG เก่านะครับตอนนี้เขาได้ไปเข้าร่วม E7 แล้วนะครับเมื่อกี้เนาะอันนี้เราเห็นแล้วนะเมื่อกี้เขาเป็นเมน CCG นะตอนนี้เรามาดูกันว่าเราจะเจอเมนอื่นไหมนะครับถ้าไม่เจอเมนอื่นก็สวยไปนะครับผมแต่ว่าผมก็หวังว่าเราจะเจอเมนอื่นเนาะถ้าเจอเมนอื่นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าโอเคเราเป็นยังไงนะครับผมทายกันหน่อยนะครับเล็งมันเริ่มครับเล็งโนดอูตะแต่ไม่เป็นไรครับอูตะเราก็ยังสามารถแจกสตันได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่าสตันมันมาจากการที่อูตะมันตีจากแพสซีฟเนาะพอให้โดนใบก็สามารถใช้เพื่อให้สตันได้นะครับ手応えないな匂い変わってるねเห็นไหมเราจะโดดซ้ำแล้วซ้ำอยู่ซ้ำต่อนะครับอันนี้คือถ้าไม่โดนใบนี่คือตายแล้วนะครับแน่นอนนะครับชูก็ยังแรงนะครับล้านสองเนาะดาเมจล้านสองในอาทีนี่ถือว่ายังแรงอยู่นะครับตัวมันเล่นกับพับเขาเล่นอุตะก่อน手応えないなสวนแรงมากนะครับการสวนของมันเนี่ยแรงมากนะครับผมบอกเลยว่าใครเล่นได้น้อยแล้วตีนี่โดนสวนตายได้เลยนะครับ手応えないなเบิร์น匂い変わってるねปกติตีปกติก็ตายแล้วครับ匂い変わってるตีนะครับแท็กซี่ทีนึงโอเคเขายอมแพ้นะครับประมาณนี้เนาะทีมมันข้อเสียนะครับเป้าเดียวคือตัวต่อไปที่อยากให้มาเนี่ยผมก็อยากให้เป็นตัวตีหมู่นะครับแต่ว่าผมก็อยากให้ยืนเป็นตัวยืนหลังเหมือนกันเข้าใจใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวยืนหลังเนี่ยมันจะได้เล่นได้ฟูลประสิทธิภาพที่สุดเนาะเพราะว่าเราจะได้โอเคเป็นไม่มีองค์กรทั้งหมดจริงๆนะครับแล้วก็บัฟจริงบัฟไม่มีองค์กรจริงๆนะ匂い変わってるねดูจากการป้องกันเขาน่าจะเป็นเมน RO พอสมควรนะข้างหลังอาจจะใช้เป็นอากาศพอนะครับมีตายเกิดแต่เกิดเด้งเรียบร้อยนะครับ匂い変わってるねมีรอดครับถ้าเป็นธาตุมืดแล้วใส่ตายเกิดนี่ผมบอกเลยว่าโดนตาต่อยนี่ไม่รอดแน่นอนครับรอดยากครับมันตีบ่อยเยอะเกินจนแบบดาเมจมันเวอร์ครับうるせえな手応えないなうるせえな手応えないなザ・エンドうるせえなร่วงนะพี่เดชเราใส่ตายเกิดไว้นะครับผม
เห็นไหมว่ามันมีข้อเสียจริงๆนะการที่เรากวาดเขาไม่ได้ในเทิร์นแรกเนี่ยตัวดาเมจอีกตัวอื่นเขายังอยู่เราค่อนข้างที่จะสาหัสนะครับถ้าเป็นถ้ามีในส่วนของลิเซเนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าตัวลิเซเนี่ยมันทำให้เกิดการอัพการ์ดขึ้นในการใช้การ์ดนะครับซึ่งถ้าการ์ดเลเวลเราสูงเนี่ยโอกาสที่เราจะฆ่าเขาได้เร็วมันก็เยอะขึ้นแล้วก็การเบิ้ลของฮิเดะเนี่ยมันก็จะไปลงตัวถัดไปแล้วก็ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นลิเซเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญในทีมไม่มีองค์กรนะครับผม匂い変わってるねประมาณนี้นะครับผมการเล่นคร่าวๆเนาะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมไม่มีองค์กรที่ไม่มีรีเซนะเป็นเมตาเก่าใช้คำนี้แล้วกันที่เป็นเมตาเก่าเนาะเล่นได้นะครับถ้าคุณได้ปั้นมาบ้างนะครับก็เล่นได้นะแต่ว่า CP ก็อาจจะน้อยเพราะว่าเราตัวทัดพรสวรรค์อำนาจเนี่ยเราน้อยนะครับผมประมาณนี้สำหรับไม่มีองค์กรที่ไม่มีรีเซนะครับเป็นเมตาเก่าเนาะส่วนเดี๋ยว EP4 เนี่ยจะเป็นทีมที่มีรีเซแล้วเรามาดูกันว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ